INN News Roundup 7:13 นาทีโฆษกกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตยังไม่รู้รายละเอียดพยมลาออกเชื่ออึดอัดส่วนตัวยืนยันการทำงานรับฟังความคิดเห็นเต็มที่ 7:27 นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและกรุงเทพมหานครมีอากาศเย็นมีฝนลมแรงขณะภาคใต้ฝนตกหนักบางแห่ง 7:41 นาทีดาวโจนส์ปิดบวก 301.13 จุดขานรับตัวเลขการจ้างงานที่ดีกว่าคาดทำทองร่วงขณะราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นแท่นหลังแท่นขุดเจาะสหรัฐลดลงล่าสุด 7:56 นาทีกระทรวงพาณิชย์เผยราคาสินค้าวันนี้ส่วนใหญ่ทรงตัวเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าผักชี 90-100 บาทต่อกิโลกรัมขณะที่ปาล์มราคาขึ้น